ในโลกของการแข่งขันที่โหดร้ายคุณคิดว่าคนดีที่ทำตามกฎกติกาอย่างเคร่งครัดจะเป็นผู้ชนะเสมอไปไหมครับวันนี้เราจะไปดูจุดจบที่น่าสลดใจและน่าหงุดหงิดที่สุดของผู้นำโลกสวยผู้ยอมยืนรอให้ศัตรูข้ามแม่น้ำและตั้งแถวรบให้เสร็จก่อนแล้วค่อยสู้จนตัวเองและลูกน้องต้องพ่ายแพ้ยับเยินและจบชีวิตลงอย่างน่าเวทนาโดย Timeless Epic ถอดรหัสมหากาพย์ EP 10 ความโลกสวยของซ่งเซียงกงโศกนาฏกรรมของคนอยากเป็นเบอร์หนึ่งท่านผู้ฟังครับกงล้อแห่งประวัติศาสตร์ในยุคชุนชิวไม่เคยหยุดหมุนเลยแม้แต่วินาทีเดียวครับเมื่อมหาอำนาจหนึ่งร่วมหล่นลงสู่พื้นดินมหาอำนาจใหม่ก็พร้อมที่จะเหยียบย่ำซากศพนั้นเพื่อก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดแทนที่เสมอในหน้าประวัติศาสตร์ที่เราได้ร่วมเดินทางกันมาเราได้เห็นแผ่นดินจีนอันกว้างใหญ่ไพศาลต้องตกอยู่ในภาวะระส่ำระสายไร้ซึ่งศูนย์กลางแห่งอำนาจที่แท้จริงกษัตริย์แห่งราชวงศ์โจวผู้ประทับอยู่ณเมืองหลวงลั่วหยางบัดนี้หลงเหลือเพียงแค่สถานะโอรสสวรรค์แต่เพียงในนามเท่านั้นไม่มีกองทัพที่เกรียงไกรไม่มีทรัพย์สมบัติล้นฟ้าไม่มีแม้แต่อำนาจที่จะสั่งการให้แว่นแคว้นใดๆส่งเครื่องบรรณาการมาถวายได้อีกต่อไปแผ่นดินจงหยวนจึงเปรียบเสมือนฝูงหมาป่าที่ไร้จ่าฝูงแว่นแคว้นต่างๆไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ต่างก็ซ่องสุมกำลังทหารลับคมดาบและจ้องมองกันและกันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวาดระแวงและความหิวกระหายและในยุคสมัยที่ปลาใหญ่กินปลาเล็กเช่นนี้เองครับตำแหน่งที่ทุกแว่นแคว้นต่างหมายปองไม่ใช่ตำแหน่งโอรสสวรรค์เพราะนั่นคือการกบฏที่ผิดจารีตประเพณีขั้นร้ายแรงแต่สิ่งที่พวกเขาต้องการคือตำแหน่งเจ้าธิราชหรือประมุขแห่งแว่นแคว้นทั้งปวงผู้ซึ่งมีอำนาจเบ็ดเสร็จในการจัดระเบียบแผ่นดินสามารถสั่งซ้ายหันขวาหันได้ตามใจชอบโดยอ้างความชอบธรรมว่ากระทำไปในนามของการพิทักษ์ราชบัลลังก์โจวท่านผู้ฟังคงยังจำได้ใช่ไหมครับว่าเจ้าธิราชองค์แรกที่สามารถรวบรวมแผ่นดินให้เป็นปึกแผ่นได้สำเร็จก็คือฉีหวนกงกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งแคว้นฉีแต่ทว่าอนิจจาครับความยิ่งใหญ่ของมนุษย์นั้นช่างเปราะบางเหลือเกินเมื่อฉีหวนกงเข้าสู่วัยชราและหลงเชื่อขุนนางกังฉินบั้นปลายชีวิตของยอดคนผู้นี้กลับต้องจบลงอย่างน่าเวทนาที่สุดเขาถูกจับขังให้อดข้าวอดน้ำจนสิ้นพระชนม์อย่างโดดเดี่ยวในตำหนักของตนเองซ้ำร้ายหลังจากที่พระองค์สวรรคตบรรดาองค์ชายของแคว้นฉีต่างก็ยกทัพเข้าห้ำหั่นกันเองเพื่อแย่งชิงราชบัลลังก์จนแคว้นฉีที่เคยเป็นมหาอำนาจอันดับหนึ่งต้องตกอยู่ในกองเพลิงแห่งสงครามกลางเมืองและสูญเสียสถานะความเป็นผู้นำของแผ่นดินไปในชั่วข้ามคืนเมื่อพยัคฆ์ชราแห่งแดนตะวันออกสิ้นลมหายใจบัลลังก์แห่งเจ้าธิราชก็ว่างเปล่าลงอีกครั้งครับท่านผู้ฟังรอยต่อแห่งอำนาจตรงนี้แหละครับที่เป็นจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายครั้งใหม่ศูนย์สุญญากาศทางการเมืองดึงดูดให้ผู้นำแว่นแคว้นต่างๆเริ่มมองเห็นโอกาสทองที่จะก้าวขึ้นมาเสียบแทนตำแหน่งที่ว่างลงและหนึ่งในสายตาที่จับจ้องมายังบัลลังก์เจ้าธิราชด้วยความทะเยอทะยานอันแรงกล้าก็คือสายตาของกษัตริย์แห่งแคว้นเล็กๆที่ตั้งอยู่บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำฮวงโหตอนกลางแคว้นแห่งนี้มีชื่อว่าแคว้นซ่งครับแคว้นซ่งนั้นไม่ใช่แคว้นธรรมดาเหมือนแคว้นอื่นๆทั่วไปนะครับท่านผู้ฟังหากเราสืบสาวราวเรื่องกลับไปในอดีตจะพบว่าผู้คนในแคว้นซ่งนั้นคือทายาทสายตรงของราชวงศ์ซางซึ่งเป็นราชวงศ์เก่าแก่ที่ถูกราชวงศ์โจวโค่นล้มอำนาจไปเมื่อหลายร้อยปีก่อนเมื่อปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์โจวสถาปนาแผ่นดินใหม่พระองค์ทรงมีเมตตาและต้องการเอาใจดวงวิญญาณของบรรพชนราชวงศ์ซางจึงได้พระราชทานดินแดนแคว้นซ่งแห่งนี้ให้แก่ลูกหลานราชวงศ์ซางได้ปกครองตนเองเพื่อให้พวกเขาได้สืบทอดพิธีกรรมบวงสรวงบรรพบุรุษและรักษาขนบธรรมเนียมดั้งเดิมเอาไว้ไม่ให้สูญหายด้วยรากเหง้าทางสายเลือดที่สืบเชื้อสายมาจากอดีตมหาอาณาจักรที่เคยเกรียงไกรนี่เองครับที่หล่อหลอมให้ชนชั้นนำของแคว้นซ่งมีความหยิ่งทะนงในศักดิ์ศรีของตนเองอย่างสุดซึ้งพวกเขามองว่าตนเองคือผู้ดีเก่าเป็นสายเลือดขัตติยะที่บริสุทธิ์และมีวัฒนธรรมที่สูงส่งกว่าแว่นแคว้นอื่นๆที่เพิ่งก่อตั้งขึ้นมาใหม่ในยุคราชวงศ์โจว
ชาวแคว้นซ่งยึดมั่นในจารีตประเพณีโบราณอย่างเคร่งครัดพวกเขาเชื่อในเรื่องของคุณธรรมความเมตตาและมารยาททางสังคมที่งดงามแม้กระทั่งในเรื่องของการทำสงครามชาวแคว้นซ่งก็ยังคงยึดถือกติกาแบบสุภาพบุรุษหรือวิถีแห่งอัศวินยุคโบราณที่ระบุเอาไว้ว่าการรบกันจะต้องมีการนัดหมายเวลาและสถานที่ล่วงหน้าอย่างชัดเจนห้ามซุ่มโจมตีห้ามทำร้ายคนที่บาดเจ็บแล้วและห้ามจับคนแก่เป็นเฉลยศึกและกษัตริย์ผู้ปกครองแคว้นซ่งในห้วงเวลาแห่งความวุ่นวายนี้ก็คือซ่งเซียงกงหรือที่นักอ่านพงศาวดารหลายท่านอาจจะคุ้นหูในสำเนียงแต้จิ๋วว่าซ้องเซียงกงนั่นเองครับซ่งเซียงกงเป็นบุรุษที่เปี่ยมไปด้วยความภาคภูมิใจในสายเลือดราชวงศ์ซางของตนเองอย่างเต็มเปี่ยมเขาเป็นผู้ที่ศึกษาตำรับตำราโบราณอย่างแตกฉานท่องจำบทกวีและกฎมนเทียนบานได้อย่างขึ้นใจในสายตาของเขาโลกใบนี้ควรจะถูกปกครองด้วยความดีงามและคุณธรรมอันสูงส่งเขาเชื่อหมดหัวใจว่าหากผู้นำแว่นแคว้นประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดียึดมั่นในความถูกต้องและปฏิบัติตามจารีตประเพณีอย่างเคร่งครัดแล้วไซร้ประชาชนและแว่นแคว้นรอบข้างก็จะพากันสิโรราบและยอมสวามิภักดิ์ด้วยความสมัครใจโดยไม่จำเป็นต้องใช้กำลังทหารเข้าห้ามหันกันให้เสียเลือดเนื้อเลยแม้แต่น้อยความคิดเช่นนี้หากอยู่ในยุคสมัยที่บ้านเมืองสงบร่มเย็นก็คงจะได้รับการยกย่องสรรเสริญว่าเป็นกษัตริย์นักปราชญ์ผู้ทรงธรรมครับแต่ทว่าซ่งเซียงกงลืมไปเสียสนิทเลยว่าพระองค์กำลังยืนอยู่ท่ามกลางยุคชุนชิวยุคที่กฎเกณฑ์แห่งความดีงามกำลังถูกฉีดทิ้งและถูกแทนที่ด้วยกฎหมู่กฎแห่งความแข็งแกร่งและกลยุทธ์ที่เต็มไปด้วยการหลอกลวงตลบตะแลงจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ซ่งเซียงกงเกิดความหลงผิดและคิดว่าตนเองมีบุญญาธิการพอที่จะเป็นเจ้าธิราชได้นั้นเกิดขึ้นในช่วงที่แคว้นฉีกำลังวุ่นวายจากสงครามแย่งชิงบัลลังก์นั่นแหละครับเมื่อองค์ชายรัชทายาทของแคว้นฉีต้องหลบหนีภัยการเมืองหัวซุกหัวซุนออกจากบ้านเกิดเมืองนอนและได้เดินทางมาขอพึ่งใบบุญของแคว้นซ่งเซียงกงมองเห็นโอกาสทองที่จะได้แสดงบทบาทพี่ใหญ่ผู้พดุงคุณธรรมให้ชาวโลกได้ประจักษ์พระองค์จึงประกาศตัวเป็นองค์อุปถัมภ์ของรัชทายาทแคว้นฉีทันทีพระองค์ใช้ศิลปะทางการทูตรวบรวมสมัครพรรคพวกจากแคว้นเล็กแคว้นน้อยในละแวกใกล้เคียงก่อตั้งเป็นกองกำลังผสมขนาดย่อมๆแล้วยกทัพคุ้มกันรัชทายาทเดินทางกลับไปทวงบัลลังก์ที่แคว้นฉีและด้วยจังหวะเวลาที่เหมาะสมประกอบกับความเหนื่อยล้าของขุนนางแคว้นฉีที่เบื่อหน่ายสงครามกลางเมืองกองทัพของซ่งเซียงกงจึงสามารถผลักดันให้รัชทายาทขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์แคว้นฉีองค์ใหม่ได้สำเร็จอย่างงดงามโดยแทบจะไม่ได้ออกแรงสู้รบเลยชัยชนะทางการทูตและการทหารในครั้งนี้แม้จะเป็นเพียงชัยชนะฉาบฉวยที่เกิดจากโชคชะตาเข้าข้างแต่มันกลับส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจของซ่งเซียงกงอย่างมหาศาลครับท่านผู้ฟังในค่ำคืนที่พระองค์เดินทางกลับมาถึงเมืองหลวงของแคว้นซ่งเซียงกงยืนมองเงาของตนเองที่ทอดตัวยาวอยู่บนกำแพงเมืองอีโก้และความหลงตัวเองของพระองค์พองโตขึ้นจนคับอกพระองค์เริ่มเพ้อฝันไปไกลแสนไกลพระองค์คิดในใจว่าขนาดแคว้นฉีที่เป็นมหาอำนาจอันดับหนึ่งยังต้องอาศัยบารมีของแคว้นซ่งในการจัดการความวุ่นวายภายในนี่มิใช่เป็นสัญญาณจากสวรรค์เบื้องบนหรอกหรือที่บ่งบอกว่าภาระหน้าที่ในการจัดระเบียบแผ่นดินจีนทั้งปวงได้ถูกส่งมอบมาถึงมือของทายาทราชวงศ์ซางผู้นี้แล้วความสำเร็จที่ได้มาอย่างง่ายดายกลายเป็นยาพิษชั้นดีที่ทำลายวิสัยทัศน์ตามความเป็นจริงของซ่งเซียงกงไปจนหมดสิ้นพระองค์มองข้ามความจริงอันโหดร้ายที่ว่าแคว้นซ่งเป็นเพียงแค่เมืองรองที่มีอาณาเขตไม่กว้างใหญ่นักมีประชากรเพียงหยิบมือและที่สำคัญที่สุดคือแคว้นซ่งไม่มีกองทัพที่แข็งแกร่งดุดันไม่มีแม่ทัพที่เจนจบพิชัยสงครามและไม่มีเสบียงอาหารที่มากพอจะทำศึกยืดเยื้อได้เลยความร่ำรวยทางวัฒนธรรมและความดีงามทางศีลธรรมที่พระองค์ภาคภูมิใจนักหนามันไม่สามารถนำมาใช้เป็นเกราะป้องกันคมหอกคมดาบได้ในยามสงครามจริงแต่ซ่งเซียงกงกลับเลือกที่จะปิดหูปิดตาไม่ยอมรับฟังความจริงข้อนี้พระองค์เริ่มสวมวิญญาณของเจ้าธิราชทันที
พระองค์มีราชองค์การสั่งให้ขุนนางเตรียมจัดงานชุมนุมแว่นแคว้นครั้งยิ่งใหญ่โดยหมายมั่นปั้นมือว่าจะใช้เวทีนี้ในการประกาศศักดาและเรียกร้องให้กษัตริย์ทุกแคว้นยอมก้มหัวสวามิภักดิ์ต่อแคว้นซ่งแต่โดยดีความโลกสวยและอุดมการณ์ที่ล้าหลังของซ่งเซียงกงกำลังจะนำพาแคว้นซ่งทั้งแคว้นให้เดินหน้าเข้าสู่ปากเหวแห่งหายนะที่ไม่มีใครคาดคิดเพราะในขณะที่พระองค์กำลังวาดฝันถึงงานชุมนุมอันทรงเกียรตินั้นมหาอำนาจที่แท้จริงซึ่งซ่อนตัวอยู่ในเงามืดแห่งแดนใต้กำลังเสยะยิ้มและลับคมดาบรอคอยเหยื่ออันโอชะตัวนี้อยู่อย่างเงียบนันครับ ท่านผู้ฟังครับหลังจากที่ความสำเร็จทางการทูตอันฉาบฉวยได้บดบังวิสัยทัศน์ของซ่งเซียงกงจนมืดมิดพระองค์ก็เริ่มก้าวเดินบนเส้นทางแห่งความหลงผิดอย่างเต็มตัวแผนการสถาปนาตนเองขึ้นเป็นเจ้าธิราชถูกกางออกบนโต๊ะประชุมในท้องพระโรงแคว้นซ่งเซียงกงมีพระราชองค์การให้ราชทูตถือสารที่เขียนด้วยถ้อยคำสละสลวยงดงามตามแบบแผนโบราณออกเดินทางไปยังแว่นแคว้นต่างๆเพื่อเชิญชวนให้กษัตริย์ทุกแคว้นมาร่วมงานชุมนุมพันธมิตรครั้งยิ่งใหญ่แต่ท่านผู้ฟังครับการจะก้าวขึ้นเป็นพี่ใหญ่ของแผ่นดินได้นั้นคุณจะได้รับการยอมรับก็ต่อเมื่อคุณสามารถสยบผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดลงได้ซ่งเซียงกงรู้ดีว่าแว่นแคว้นเล็กๆในภาคกลางนั้นไม่ใช่ปัญหาพวกเขาพร้อมจะโอนอ่อนผ่อนตามอยู่แล้วแต่ขวากหนามชิ้นมหึมาที่ขวางทางพระองค์อยู่คือมหาอำนาจแห่งแดนใต้อย่างแคว้นฉู่ต่างหากซ่งเซียงกงจึงตัดสินใจกระทำการที่หาญกล้าและบ้าบิ่นที่สุดนั่นคือการส่งราชทูตไปเชิญฉู่เฉิงหวังกษัตริย์แห่งแคว้นฉู่ให้เสด็จมาร่วมงานชุมนุมในครั้งนี้ด้วยโดยพระองค์วาดฝันเอาไว้ว่าหากแคว้นฉู่ที่ป่าเถื่อนยอมก้มหัวเข้าร่วมงานชุมนุมที่จัดโดยแคว้นซ่งแว่นแคว้นอื่นๆทั่วแผ่นดินก็จะต้องสิโรราบตามอย่างแน่นอนทันทีที่ข่าวการส่งสารเชิญแคว้นฉู่แพร่งพรายออกไปบรรยากาศในราชสำนักซ่งก็ลุกเป็นไฟทันทีครับบุรุษผู้หนึ่งรีบวิ่งกระหืดกระหอบฝ่าเหล่าทหารยามเข้ามาในท้องพระโรงใบหน้าของเขาซีดเผือดเต็มไปด้วยความหวาดวิตกและร้อนรนบุรุษผู้นี้มีนามว่ามู่หยีครับมู่หยีไม่ใช่ขุนนางธรรมดานะครับแต่เขาคือพระเชษฐาต่างมารดาของซ่งเซียงกงและดำรงตำแหน่งเป็นอัครมหาเสนาบดีควบตำแหน่งยอดกุนซือแห่งแคว้นซ่งความสัมพันธ์ของสองพี่น้องคู่นี้ลึกซึ้งมากครับท่านผู้ฟังในอดีตมู่หยีเคยปฏิเสธที่จะรับตำแหน่งกษัตริย์และเสียสละบัลลังก์นี้ให้กับซ่งเซียงกงผู้เป็นน้องชายเพราะเขารู้ดีว่าน้องชายมีสายเลือดของพระมเหสีเอกที่ชอบธรรมกว่าเขารักและปรารถนาดีต่อน้องชายผู้นี้สุดหัวใจดังนั้นเมื่อเขามองเห็นว่าน้องชายกำลังจะพารัตนาวาของแคว้นซ่งไปพุ่งชนภูเขาน้ำแข็งเขาย่อมไม่อาจนิ่งดูดายได้มู่หยีสุดตัวลงคุกเข่าเบื้องหน้าพระพักตร์ของซ่งเซียงกงน้ำตาของลูกผู้ชายผู้ผ่านโลกมามากล้นรอบดวงตาเขาโขกศีรษะลงกับพื้นหินอ่อนจนเกิดเสียงดังก้องพร้อมกับกราบทูลด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่าขอฝ่าบาทโปรดทบทวนราชองค์การนี้ใหม่เถิดพะยะค่ะแคว้นซ่งของเราเป็นเพียงแคว้นเล็กๆกำลังทหารก็มีเพียงหยิบมือเสบียงอาหารก็ไม่ได้อุดมสมบูรณ์การที่แคว้นเล็กคิดจะตั้งตนเป็นผู้นำและเรียกชุมนุมมหาอำนาจมันก็เปรียบเสมือนเด็กทารกที่อุ้มก้อนทองคำเดินเข้าไปในดงโจรมีแต่จะเชิญชวนให้พวกหมาป่ามารุมถึงแย่งชิงความมั่งคั่งและเอาชีวิตไปเสียเปล่าๆยิ่งไปกว่านั้นมู่หยียังได้ชี้ให้เห็นถึงอันตรายที่แท้จริงของแคว้นฉู่เขาอธิบายว่าแคว้นฉู่นั้นเติบโตมาในดินแดนทางใต้ที่โหดร้ายพวกเขาไม่เคยสนใจจารีตประเพณีหรือกฎเกณฑ์แห่งราชวงศ์โจวเลยแม้แต่น้อยในสายตาของชาวฉู่มีเพียงความแข็งแกร่งเท่านั้นที่เป็นสัจธรรมการที่ฝ่าบาทคิดจะใช้ความดีงามและข้อตกลงบนแผ่นกระดาษไปผูกมัดกษัตริย์ที่เติบโตมากับการฆ่าฟันอย่างฉู่เฉิงหวังมันเป็นความฝันที่ไม่มีวันเป็นจริง
แคว้นฉู่จะต้องใช้โอกาสนี้ลอบกัดแคว้นซ่งอย่างแน่นอนท่านผู้ฟังครับคำเตือนของมู่หยีนั้นเฉียบขาดและมองทะลุถึงแก่นแท้ของการเมืองระหว่างประเทศในยุคชุนชิวอย่างสมบูรณ์แบบมันคือเสียงแห่งความเป็นจริงที่พยายามจะดึงสติคนสลบให้ตื่นขึ้นแต่ทว่าซ่งเสียงกงในเวลานั้นถูกอีโก้แห่งคุณธรรมครอบงำจนมืดบอดไปหมดแล้วครับซ่งเสียงกงสะบัดชายแขนเสื้อด้วยความขัดใจพระองค์ลุกขึ้นยืนตระหง่านและมองลงมาที่พี่ชายด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสมเพชพระองค์โต้กลับมู่หยีด้วยน้ำเสียงที่ดังกังวานไปทั่วท้องพระโรงว่าท่านพี่ท่านช่างเป็นคนที่มองโลกในแง่ร้ายและหวาดกลัวไปเสียทุกสิ่งการที่แคว้นฉู่ตอบรับคำเชิญของข้าก็แสดงให้เห็นแล้วว่าพวกเขายอมรับในบารมีและคุณธรรมของข้าโลกใบนี้ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยการเข็นฆ่าเสมอไปหากเราแสดงความจริงใจปฏิบัติต่อพวกเขาด้วยความชอบธรรมและมารยาทอันงดงามพวกเขาก็ย่อมต้องตอบแทนด้วยความมีมารยาทเช่นกันนี่คือวิถีแห่งอริยราชที่บรรพชนของเราได้วางรากฐานเอาไว้และเพื่อให้โลกได้ประจักษ์ถึงความบริสุทธิ์ใจขั้นสูงสุดซ่งเสียงกงได้ออกคำสั่งที่ทำให้มู่หยีแทบจะกระอักเลือดออกมาตรงนั้นเลยครับพระองค์สั่งให้ขบวนเสด็จที่จะเดินทางไปยังเมืองอีซึ่งเป็นสถานที่นัดหมายงานชุมนุมนั้นห้ามพกพาอาวุธห้ามสวมใส่ชุดเกราะและห้ามนำกองทหารม้าศึกติดตามไปคุ้มกันโดยเด็ดขาดขบวนเสด็จจะมีเพียงราชรถที่ประดับประดาด้วยผ้าไหมขุนนางบุญที่สวมชุดพิธีการและนักดนตรีที่คอยบรรเลงเพลงสรรเสริญคุณธรรมเท่านั้นมู่หยีแทบไม่เชื่อหูตัวเองครับการเดินทางไปเจรจาทางการเมืองกับมหาอำนาจที่กระหายเลือดโดยปราศจากกองทหารคุ้มกันมันไม่ใช่การแสดงความจริงใจแต่มันคือการแก้ผ้าเดินเข้าไปในดงหมาป่าชัดๆมู่หยีพยายามโผเข้ากอดขาของกษัตริย์ร่ำให้สะอื้นขอร้องให้นำกองทหารชั้นดีติดตัวไปสัก1 กองพลก็ยังดีแต่ซ่งเสียงกงกับสะบัดขาออกสั่งให้ทหารยามลากตัวพี่ชายออกไปจากท้องพระโรงและห้ามไม่ให้ใครพูดถึงเรื่องการนำทหารไปงานชุมนุมอีกเป็นอันขาดในขณะที่แคว้นซ่งกำลังจัดเตรียมขบวนเสด็จที่สวยงามราวกับจะไปงานเทศกาลดอกไม้ข้ามทวีปไปทางตอนใต้ณราชสำนักแห่งแคว้นฉู่บรรยากาศกลับแตกต่างกันราวฟ้ากับเหวครับชูเฉิงหวังกษัตริย์แห่งมหาอำนาจแดนใต้นั่งเอนกาอยู่บนบัลลังก์หนังสัตว์ในมือถือสารเชิญของซ่งเสียงกงพระองค์อ่านข้อความในสารแล้วก็ส่งเสียงหัวเราะเยาะดังก้องไปทั่วท้องพระโรงเสียงหัวเราะนี้เต็มไปด้วยความดูแคลนและสะใจขุนนางและแม่ทัพของแคว้นฉู่ต่างก็พากันหัวเราะตามราวกับกำลังดูการแสดงตลกของคนเสียสติจื่อวี่แม่ทัพใหญ่ผู้ดุดันของแคว้นฉู่ก้าวออกมาและกราบทูลด้วยรอยยิ้มที่เหี้ยมเกรียมว่ากษัตริย์แคว้นซ่งผู้นี้ช่างโง่เขลาเบาปัญญาเสียจริงแคว้นเล็กเท่าฝ่ามือแต่กลับริอาจอยากจะเป็นจ่าฝูงแถมยังกล้าเชิญพยัคฆ์อย่างแคว้นฉู่ไปร่วมงานนี่คือโอกาสทองที่สวรรค์ประทานมาให้เราถึงหน้าประตูบ้านแล้วพะยะค่ะเราควรจะรับคำเชิญนี้และไปสั่งสอนให้พวกผู้ดีเก่าแคว้นซ่งได้รู้ซึ้งว่าใครคือเจ้านายที่แท้จริงของแผ่นดินนี้ชูเฉิงหวังพยักหน้าอย่างช้าๆดวงตาของพระองค์ทอประกายแห่งความเจ้าเล่ห์พระองค์ไม่ได้คิดจะไปร่วมงานชุมนุมเพื่อเจรจาอะไรทั้งสิ้นแผนการของแคว้นฉู่นั้นเรียบง่ายแต่งดงามด้วยความอำมหิตพระองค์สั่งให้จื่อวี่คัดเลือกทหารกล้าหน่วยทะลวงฟันที่ฝีมือดีที่สุดจำนวนหลายพันคนให้ทุกคนซ่อนดาบสั้นและอาวุธสังหารเอาไว้ใต้เสื้อคลุมพิธีการปลอมตัวเป็นข้ารับใช้และผู้ติดตามขบวนเสด็จพวกเขาจะเดินทางไปที่เมืองอีพร้อมกับกษัตริย์ฉู่แซงทำเป็นเข้าร่วมพิธีอย่างสงบเสงี่ยมและเมื่อถึงจังหวะที่ซ่งเสียงกงกำลังเพลิดเพลินกับความยิ่งใหญ่จอมปลอมพวกเขาก็จะชักดาบออกมาและรวบตัวกษัตริย์โลกสวยผู้นี้เอาไว้เป็นเฉลยโดยไม่ต้องเสียเหงื่อแม้แต่หยดเดียวรุ่งอรุณแห่งวันออกเดินทางมาถึงครับท่านผู้ฟังขบวนเสด็จของแคว้นซ่งเคลื่อนตัวออกจากประตูเมืองหลวงอย่างช้าๆท่ามกลางเสียงดนตรีบรรเลงที่ไพเราะเพราะพริ้ง
ธงทิวสีสันสดใสโบกสะบัดส่งเสียงกงประทับอยู่บนราชรถคันงามพระพักตร์อิ่มเอิบไปด้วยรอยยิ้มแห่งความภาคภูมิใจพระองค์โบกพระหัตถ์ให้กับประชาชนที่มาส่งเสด็จโดยเชื่อมั่นสุดหัวใจว่าการเดินทางครั้งนี้คือการจารึกชื่อของพระองค์ลงในประวัติศาสตร์ในฐานะผู้สร้างสันติภาพแห่งยุคชุนชิวแต่บนกำแพงเมืองที่ห่างออกไปมู่หยียืนทอดสายตามองขบวนเสด็จของน้องชายที่ค่อยๆเล็กลงจนลับสายตาลมหนาวพัดมากระทบใบหน้าที่เปื้อนน้ำตากุนซือเฒ่ารู้ดีอยู่เต็มอกว่าขบวนดนตรีที่สวยงามเบื้องหน้านั้นอีกไม่นานมันจะกลายเป็นขบวนแห่ศพและชื่อของแคว้นซ่งที่เคยยิ่งใหญ่เกรียงไกรในอดีตกำลังจะถูกจารึกในประวัติศาสตร์ด้วยความอัปยศอดสูที่สุดเท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะจินตนาการได้ชะตากรรมของผู้นำที่ปฏิเสธความจริงและเชื่อมั่นในอุดมการณ์ที่จับต้องไม่ได้กำลังจะถูกพิพากษาด้วยคมดาบแห่งความเป็นจริงที่เมืองอีแล้วครับท่านผู้ฟังท่านผู้ฟังครับลมหนาวแห่งฤดูสาระทพัดผ่านทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ของเมืองอีสถานที่ซึ่งถูกกำหนดให้เป็นเวทีประวัติศาสตร์ในการชุมนุมแว่นแคว้นซ่งเสียงกงกษัตริย์ผู้เปี่ยมไปด้วยความฝันอันสวยหรูได้เดินทางมาถึงพร้อมกับขบวนเสด็จที่วิจิตรการตาที่สุดเท่าที่แคว้นซ่งเคยจัดมาธงทิวสีขาวอันเป็นสัญลักษณ์ของราชวงศ์ซางเก่าแก่โบกสะบัดไปตามสายลมเสียงดนตรีบรรเลงเพลงสรรเสริญคุณธรรมดังกังวานไปทั่วบริเวณประรำพิธีถูกสร้างขึ้นอย่างประณีตบรรจงปูทับด้วยพรมทอชั้นดีและประดับประดาด้วยหยกสลักล้ำค่าซ่งเสียงกงประทับอยู่บนแท่นที่นั่งสูงสุดในฐานะประธานจัดงานพระพักตร์ของพระองค์อิ่มเอิบเปล่งประกายไปด้วยความปิติยินดีพระองค์มองดูบรรดากษัตริย์และราชทูตจากแคว้นเล็กแคว้นน้อยที่ทยอยเดินทางมาถึงและก้มศีรษะทำความเคารพในใจของซ่งเสียงกงเวลานี้พองโตจนแทบจะล่องลอยไปบนอากาศพระองค์เชื่อหมดหัวใจว่าภาพความยิ่งใหญ่ที่อยู่เบื้องหน้านี้คือผลลัพธ์ของความดีงามและบารมีที่พระองค์ได้สั่งสมมาแต่ทว่าภาพที่ดูงดงามราวกับสวงสวรรค์นี้กลับขาดสิ่งสำคัญที่สุดในการปกป้องชีวิตไปนั่นคือกองทหารคุ้มกันครับท่านผู้ฟังรอบประรำพิธีอันกว้างใหญ่นี้ไม่มีทหารแคว้นซ่งสวมชุดเกราะเลยแม้แต่คนเดียวไม่มีรถม้าศึกตั้งตระหง่านคอยข่มขวัญศัตรูมีเพียงขุนนางฝ่ายบุญที่สวมเสื้อผ้าไหมกรุยกรายนักปราชญ์ที่ถือม้วนไม้ไผ่และเหล่านักดนตรีเท่านั้นเพราะซ่งเสียงกงได้สั่งห้ามเด็ดขาดไม่ให้ใครพกอาวุธเข้ามาในงานเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจขั้นสูงสุดตามอุดมการณ์ของพระองค์และแล้วช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงครับเมื่อขบวนเสด็จของแคว้นฉู่มหาอำนาจแห่งแดนใต้ได้เดินทางมาถึงประรำพิธีชูเฉิงหวังกษัตริย์แห่งแคว้นฉู่ก้าวลงจากรถม้าด้วยท่วงท่าที่สง่าผ่าเผยพระพักตร์ของพระองค์เปื้อนไปด้วยรอยยิ้มที่เป็นมิตรพระองค์ประสานมือคารวะซ่งเสียงกงตามธรรมเนียมอย่างนอบน้อมซ่งเสียงกงเห็นดังนั้นก็ยิ่งรีบลงจากแท่นประทับเดินเข้าไปต้อนรับด้วยความตื่นเต้นดีใจพระองค์คิดในใจว่าเห็นไหมล่ะแม้แต่คนเถื่อนแดนใต้ก็ยังต้องสิโรราบต่อคุณธรรมของข้าแต่หากซ่งเสียงกงยอมลดความหลงตัวเองลงสักนิดแล้วสังเกตรายละเอียดรอบตัวด้วยสายตาของนักยุทธศาสตร์พระองค์ก็คงจะมองเห็นความผิดปกติที่น่าสะพรึงกลัวซ่อนอยู่ครับบรรดาข้ารับใช้และผู้ติดตามที่เดินตามหลังชูเฉิงหวังเข้ามาในประรำพิธีนั้นไม่มีทีท่าของคนรับใช้เลยแม้แต่น้อยพวกเขามีรูปร่างสูงใหญ่กำยำล่ำสันท่วงท่าการเดินหนักแน่นและเป็นจังหวะแบบชายชาติทหารสายตาของพวกเขาเย็นชาและสอดส่องไปรอบๆราวกับเหยี่ยวที่กำลังจ้องตะครุบเหยื่อและที่สำคัญที่สุดมือของพวกเขาทุกคนซุกซ่อนอยู่ใต้แขนเสื้อคลุมตัวใหญ่ตลอดเวลาเมื่องานชุมนุมเริ่มขึ้นจอกสุราสำริดถูกรินจนเต็มซ่งเสียงกงลุกขึ้นยืนจัดแจงเสื้อผ้าไหมของตนเองให้เรียบร้อย
และเริ่มกล่าวสุนทรพจน์ที่เตรียมมาอย่างวิจิตรบรรจงพระองค์พรรณนาถึงความยิ่งใหญ่ของบรรพชนความสำคัญของการรักษากฎมนเทียนบานแห่งราชวงศ์โจวและประกาศเจตนารมณ์ที่จะนำพาแว่นแคว้นทั้งปวงก้าวเข้าสู่ยุคแห่งสันติภาพโดยมีแคว้นซ่งเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณบรรยากาศในประรำพิธีเงียบสงัดมีเพียงเสียงของซ่งเสียงกงที่ดังกังวานแต่ทว่าท่ามกลางความเงียบนั่นเองเสียงหัวเราะต่ำๆก็ดังแทรกขึ้นมาครับมันเป็นเสียงหัวเราะของชูเฉิงหวังกษัตริย์แห่งแคว้นชูเสียงหัวเราะนั้นค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นการระเบิดเสียงหัวเราะลั่นอย่างเย้ยหยันดังก้องไปทั่วทั้งงานชุมนุมซ่งเสียงกงชะงักงันพระพักตร์เปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำด้วยความโกรธระคนสับสนพระองค์เอ่ยถามด้วยเสียงสั่นๆว่ากษัตริย์แคว้นชูท่านหัวเราะสิ่งใดกันข้ากำลังกล่าวถึงเรื่องสำคัญของแผ่นดินท่านไม่เคารพกฎกติกาของงานชุมนุมเลยหรือชูเฉิงหวังหยุดหัวเราะดวงตาที่เคยแซงทำเป็นมิตรบัดนี้แปรเปลี่ยนเป็นความเหี้ยมเกรียมและเย็นเยียบพระองค์ก้าวเดินเข้าไปหาซ่งเสียงกงช้าๆพร้อมกับเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่ดุดันราวกับฟ้าผ่าว่ากฎกติกาหรือคุณธรรมหรือท่านเอาคำสละสลวยพวกนี้ไปหลอกเด็กเถิดซ่งเสียงกงแผ่นดินนี้ไม่เคยเป็นของคนที่พูดเก่งที่สุดแต่เป็นของคนที่แข็งแกร่งที่สุดต่างหากแคว้นเล็กๆอย่างท่านมีทหารอยู่กี่หยิบมือมีรถม้าศึกอยู่กี่คันถึงได้กล้าตั้งตนเป็นเจ้าธิราชเรียกข้ามาชุมนุมวันนี้ข้าจะสอนให้ท่านรู้จักกฎที่แท้จริงของโลกใบนี้เองสิ้นคำตวาดของชูเฉิงหวังจอกสุราในมือของพระองค์ก็ถูกปาลงกระแทกพื้นหินอ่อนจนแตกกระจายนั่นคือสัญญาณสั่งการที่ตกลงกันไว้ครับท่านผู้ฟังในเสี้ยววินาทีนั้นเองบรรดาข้ารับใช้ของแคว้นฉู่นับร้อยคนก็พร้อมใจกันกระชากเสื้อคลุมพิธีการของตนเองออกเพื่อให้เห็นชุดเกราะหนังที่สวมอยู่ด้านในพร้อมกับชักดาบสั้นที่ซ่อนอยู่ออกมาประกายวาววับประรำพิธีที่เคยงดงามแปรสภาพเป็นลานสังหารในพริบตาความโกลาหลขั้นสุดยอดอุบัติขึ้นทันทีครับบรรดากษัตริย์แคว้นเล็กแคว้นน้อยต่างพากันหวีดร้องลุกฮือวิ่งหนีเอาชีวิตรอดกันอย่างล้มลุกคลุกคลานโต๊ะหยกถูกล้มระเนระนาดจานชามใส่อาหารเลิศรสแตกกระจายเกลื่อนพื้นคุณนางฝ่ายบุญของแคว้นซ่งที่ไร้ซึ่งอาวุธได้แต่กอดคอกันตัวสั่นงันงกอยู่ใต้โต๊ะนักดนตรีทิ้งเครื่องดนตรีวิ่งหนีตายเตลิดเปิดเปิงส่วนตัวของซ่งเสียงกงนั้นพระองค์ยืนตัวแข็งทื่อราวกับถูกสาปดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกตะลึงสุดขีดสมองของพระองค์ไม่สามารถประมวลผลความโหดร้ายที่เกิดขึ้นตรงหน้าได้เพราะมันขัดแย้งกับตำราคุณธรรมที่พระองค์ท่องจำมาทั้งชีวิตก่อนที่พระองค์จะทันได้อ้าปากร้องเรียกหาทหารรักษาพระองค์ทหารหน่วยทะลวงฟันของแคว้นฉู่ก็พุ่งพรวดเข้ามาประชิดตัวแล้วครับไม่มีการเจรจาไม่มีการให้เกียรติใดๆทั้งสิ้นทหารฉู่คนหนึ่งเนื้อเท้าถีบเข้าที่ข้อพับเข่าของซ่งเสียงกงอย่างแรงจนกษัตริย์ผู้หญิงทนงต้องซุดตัวลงคุกเข่ากระแทกพื้นอย่างหมดสภาพมงกุฎที่สวมอยู่บนศีรษะร่วงหล่นกลิ้งไปกับพื้นทหารฉู่อีก2 คนเข้ามากระชากแขนของพระองค์ไพล่หลังแล้วใช้เชือกป่านที่หยาบกระด้างมัดข้อมือของพระองค์เอาไว้อย่างแน่นหนาจนเลือดซึมเสื้อผ้าไหมที่เคยงดงามบัดนี้เปรอะเปื้อนไปด้วยฝุ่นผงและรอยรองเท้าของทหารศัตรูซ่งเสียงกงดิ้นรนและตะโกนด่าทอด้วยความโกรธแค้นว่าพวกเจ้ามันป่าเถื่อนไร้สัจจะการจับกุมผู้นำในงานชุมนุมเช่นนี้สวรรค์จะต้องลงทันพวกเจ้าแต่คำขู่ของพระองค์กลับเรียกได้เพียงเสียงหัวเราะเยาะจากชูเฉิงหวังเท่านั้นกษัตริย์แคว้นฉู่เดินเข้ามาเชิดคางของซ่งเสียงกงขึ้นแล้วกล่าวถากถางว่าสวรรค์ของท่านคงหลับอยู่กระมังจงตื่นจากฝันได้แล้วกษัตริย์โลกสวยบัดนี้ท่านคือเฉลยของข้าและข้าจะใช้ท่านเป็นกุญแจไขประตูเมืองแคว้นซ่งนี่คือความอัปยศอดสูที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของผู้นำแว่นแคว้นครับท่านผู้ฟังกษัตริย์ผู้ใฝ่ฝันจะเป็นเจ้าธิราชป
กลับถูกจับมัดประจานต่อหน้าสายตาผู้คนมากมายโดยที่ศัตรูไม่ต้องเสียเลือดเนื้อแม้แต่หยดเดียวอุดมการณ์และกฎกติกาที่ล้าหลังไม่สามารถปกป้องพระองค์จากดาบของความเป็นจริงได้เลยหลังจากจับกุมซ่งเซียงกงได้แล้วกองทัพฉู่ก็ไม่รอช้าครับพวกเขาจัดทัพใหญ่และคุมตัวกษัตริย์แคว้นซ่งที่ถูกมัดติดกับรถม้าศึกมุ่งหน้าตรงไปประชิดกำแพงเมืองหลวงของแคว้นซ่งทันทีชูเฉิงหวังตั้งใจจะใช้ซ่งเซียงกงเป็นโล่มนุษย์เพื่อบีบบังคับให้ชาวเมืองยอมเปิดประตูเมืองแต่โดยดีแต่ทว่าชูเฉิงหวังประเมินกุนซืออย่างมู่หยีต่ำเกินไปครับเมื่อกองทัพชูมาถึงหน้ากำแพงเมืองและขู่ว่าจะฆ่าซ่งเซียงกงหากไม่ยอมแพ้มู่หยีผู้ยืนตระหง่านอยู่บนกำแพงเมืองได้ตัดสินใจทำสิ่งที่เด็ดเดี่ยวและเจ็บปวดที่สุดเขาตะโกนกลับลงไปด้วยน้ำเสียงที่ดุดันว่าแคว้นซ่งมีประชากรนับหมื่นนับแสนแผ่นดินนี้ใหญ่กว่าชีวิตของกษัตริย์เพียงองค์เดียวพวกเราได้อัญเชิญองค์ชายรัชทายาทขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์องค์ใหม่แล้วแคว้นซ่งไม่มีวันยอมก้มหัวให้ศัตรูหากท่านจะฆ่าซ่งเซียงกงก็จงฆ่าเสียเถิดแต่พวกท่านจะไม่มีวันได้เหยียบผ่านกำแพงเมืองนี้ไปได้แม้แต่ก้าวเดียวคำประกาศกล้าวของมู่หยีเปรียบเสมือนมีดที่กรีดลึกลงไปในหัวใจของซ่งเซียงกงที่ถูกมัดอยู่เบื้องล่างพระองค์รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลายลงมาทับแต่ในขณะเดียวกันมันก็ทำลายแผนการของแคว้นฉู่จนหมดสิ้นเมื่อชูเฉิงหวังเห็นว่าเมืองซ่งมีการป้องกันที่เข้มแข็งและการนำเฉลยที่ไม่มีค่าทางการต่อรองติดตัวไปก็รังแต่จะเป็นภาระประกอบกับฤดูหนาวกำลังจะมาเยือนพระองค์จึงหมดความสนใจในตัวกษัตริย์โลกสวยผู้นี้ชูเฉิงหวังตัดสินใจถอนทัพกลับแดนใต้และสั่งให้ทหารเตะร่างของซ่งเซียงกงที่ถูกมัดอยู่นั้นทิ้งไว้กลางทางดังเศษขยะที่ไร้ค่าก่อนจะควบม้าจากไปพร้อมกับเสียงหัวเราะเยาะที่ยังคงดังก้องอยู่ในหูของซ่งเซียงกงในที่สุดซ่งเซียงกงก็ได้รับการช่วยเหลือและพยุงตัวกลับเข้าไปในเมืองหลวงของตนเองท่ามกลางสายตาเวทนาของประชาชนพระองค์รอดชีวิตกลับมาได้ก็จริงครับแต่วิญญาณและศักดิ์ศรีของพระองค์ได้ตายไปแล้วที่งานชุมนุมเมืองหวีแต่ท่านผู้ฟังครับโศกนาฏกรรมของคนโลกสวยมักไม่ได้จบลงแค่การตื่นจากฝันหรอกนะครับเพราะบาดแผลแห่งความอัปยศในครั้งนี้แทนที่จะทำให้ซ่งเซียงกงตระหนักรู้และปรับปรุงตัวมันกลับทำให้อีโก้ของพระองค์บิดเบี้ยวและกลายพันธุ์ไปสู่ความแค้นที่มืดบอดพระองค์ตั้งสัตย์สาบานกับตนเองว่าจะต้องล้างอายและบดขยี้แคว้นฉู่ให้จงได้โดยหารู้ไม่ว่าการตัดสินใจครั้งต่อไปของพระองค์จะนำพาแคว้นซ่งไปสู่หายนะที่แท้จริงซึ่งนองเลือดและเจ็บปวดกว่าความอัปยศในครั้งนี้หลายร้อยเท่าครับท่านผู้ฟังครับบาดแผลทางกายนั้นการเวลาและสมุนไพรชั้นดีอาจจะช่วยเยียวยาให้สมานกันได้แต่บาดแผลแห่งความอัปยศอดสูที่กรีดลึกลงไปในอีโก้ของผู้นำที่หลงตัวเองนั้นมันเปรียบเสมือนยาพิษร้ายที่ไม่มีวันถอนออกได้เลยครับหลังจากเหตุการณ์ที่เมืองอีแทนที่ซ่งเซียงกงจะเก็บตัวทบทวนความผิดพลาดหรือตระหนักได้ว่าอุดมการณ์โลกสวยของตนเองนั้นใช้ไม่ได้จริงในยุคที่คนเถื่อนครองเมืองพระองค์กลับปล่อยให้ความอับอายแปรเปลี่ยนเป็นความโกรธแค้นที่มืดบอดและความโกรธแค้นนี่เองครับที่กำลังจะพัดพาแคว้นซ่งทั้งแคว้นให้ดำดิ่งลงสู่ห้วงนรกแห่งไฟสงครามเมื่อกลับมาถึงเมืองหลวงซ่งเซียงกงใช้เวลาเก็บตัวรักษาสภาพจิตใจอยู่ไม่นานพระองค์ก็เรียกประชุมขุนนางฉุกเฉินและประกาศราชองค์การที่ทำให้ทุกคนในท้องพระโรงต้องอ้าปากค้างพระองค์สั่งให้ระดมพลทหารทั้งหมดที่มีในแคว้นรวบรวมเสบียงอาหารทุกเมล็ดและเกณฑ์ชาวบ้านมาร่วมกองทัพเพื่อเตรียมทำศึกใหญ่ล้างอายแต่เป้าหมายของพระองค์ไม่ได้มุ่งตรงไปที่แคว้นฉู่โดยตรงนะครับเพราะพระองค์รู้ดีว่าลำพังแคว้นซ่งไม่มีทางเดินทัพไปถึงแดนใต้ได้ซ่งเซียงกงจึงเลือกที่จะระบายความแค้นไปที่แคว้นเจิ้งซึ่งเป็นแคว้นเล็กๆที่เพิ่งจะหันไปสวามิภักดิ์และส่งเครื่องบรรณาการให้กับแคว้นฉู่การตีแคว้นเจิ้งก็เหมือนกับการตบหน้าแคว้นฉู่ฉาดใหญ่
เป็นการท้าทายเพื่อเรียกคืนศักดิ์ศรีที่สูญเสียไปมู่หยีอัครมหาเสนาบดีผู้เปรียบเสมือนกระดูกสันหลังของแคว้นก้าวออกมาคัดค้านสุดกำลังอีกครั้งครับเขากราบทูลด้วยความสิ้นหวังว่าฟาบาทกองทัพของเราเพิ่งจะบอบช้ำทางจิตใจทหารก็ไม่ได้ฝึกซ้อมมาเพื่อทำศึกใหญ่เสบียงอาหารในยุ้งฉางก็มีจำกัดการยกทัพไปตีแคว้นเจิ้งย่อมทำให้แคว้นฉู่ต้องยกทัพใหญ่มาช่วยพันธมิตรของเขาอย่างแน่นอนถึงเวลานั้นเราจะเอากำลังที่ไหนไปต้านทานทัพรถม้าศึกนับแสนของแคว้นฉู่ได้แล้วพะยะค่ะแต่ซ่งเซียงกงในเวลานี้ไม่ฟังเสียงทัดทานของใครหน้าไหนอีกแล้วครับพระองค์ตวาดกลับไปว่าความยุติธรรมอยู่ข้างเราแคว้นเจิ้งเป็นพวกนกสองหัวทิ้งจารีตประเพณีไปคบค้ากับคนเถื่อนสวรรค์ย่อมไม่เข้าข้างพวกมันข้าจะนำกองทัพแห่งความชอบธรรมไปบดขยี้พวกมันให้ดูและแล้วกองทัพแคว้นซ่งที่ประกอบไปด้วยทหารที่ไม่ได้เตรียมพร้อมและชาวบ้านที่ถูกเกณฑ์มาอย่างเร่งด่วนก็เคลื่อนพลมุ่งหน้าสู่แคว้นเจิ้งครับทว่ามากระดานนี้ชูเฉิงหวังกษัตริย์แห่งแคว้นฉู่อ่านออกทะลุปรุโปร่งตั้งแต่แรกแล้วครับเมื่อข่าวการบุกแคว้นเจิ้งมาถึงแดนใต้แทนที่กษัตริย์ฉู่จะส่งทหารไปช่วยแคว้นเจิ้งตามที่ซ่งเซียงกงคาดการณ์พระองค์กลับใช้วิธีที่เจ็บแสบและเด็ดขาดกว่านั้นมากชูเฉิงหวังออกคำสั่งให้จื่อวี่แม่ทัพใหญ่จอมโหดยกกองทัพหลักของแคว้นฉู่มุ่งหน้าทะลวงขึ้นเหนือตรงดิ่งเข้าสู่ใจกลางแคว้นซ่งทันทีนี่คือกลยุทธ์ล้อมเว่ยช่วยเจ้าที่คลาสสิกที่สุดครับท่านผู้ฟังเมื่อเมืองหลวงของตนเองกำลังจะถูกศัตรูเหยียบย่ำซ่งเซียงกงที่กำลังตั้งค่ายเตรียมตีแคว้นเจิ้งอยู่ก็เกิดอาการตื่นตระหนกสุดขีดพระองค์ต้องสั่งให้กองทัพซ่งยกเลิกภารกิจทั้งหมดหันหลังกลับและเร่งเดินทัพแบบหามรุ่งหามค่ำเพื่อกลับไปป้องกันมาตุภูมิของตนเองให้ทันเวลากองทัพซ่งที่อ่อนล้าจากการเดินทางอยู่แล้วต้องมาวิ่งมาราธอนกลับบ้านสภาพความพร้อมของทหารจึงตกต่ำลงจนถึงขีดสุดแต่ในความโชคร้ายก็ยังมีโชคดีอยู่บ้างครับกองทัพแคว้นซ่งเดินทางมาถึงสมรภูมิหงสุยซึ่งเป็นพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำหงสุยได้ก่อนกองทัพแคว้นฉู่เพียงไม่กี่ชั่วยามแม่น้ำหงสุยในฤดูสารอตนั้นน้ำลึกและเชี่ยวกรากการที่ทัพซ่งเดินทางมาถึงก่อนหมายความว่าพวกเขาได้ครอบครองจุดยุทธศาสตร์ที่ได้เปรียบที่สุดพวกเขาสามารถตั้งค่ายรออยู่บนฝั่งที่แห้งสนิทจัดขบวนทัพได้อย่างเป็นระเบียบและรอรับการปะทะจากศัตรูที่ต้องลำบากข้ามแม่น้ำมาท่านผู้ฟังครับในทางพิชัยสงครามการได้ชัยภูมิที่ตั้งมั่นอยู่ริมฝั่งน้ำแล้วรอโจมตีศัตรูในขณะที่กำลังข้ามน้ำนั้นถือเป็นสูตรสำเร็จของการกำชัยชนะที่เด็ดขาดที่สุดมู่หยีมองเห็นความได้เปรียบนี้และเริ่มมีความหวังริบหรี่ว่าแคว้นซ่งอาจจะรอดพ้นจากหายนะในครั้งนี้ได้ไม่นานนักกองทัพทูมินแห่งแคว้นฉู่ก็ปรากฏตัวขึ้นที่ฝั่งตรงข้ามของแม่น้ำหงสุยครับเสียงเกือกม้าและเสียงกลองรบของแคว้นฉู่ดังก้องสะท้อนคุ้งน้ำสร้างความสั่นสะท้านให้กับทหารแคว้นซ่งที่ยืนตั้งแถวอยู่ฝั่งตรงข้ามแม่ทัพจื่อวี่ไม่รอช้าเขาสั่งให้ทหารฉู่เริ่มเดินลุยข้ามแม่น้ำที่เชี่ยวกรากทันทีภาพที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าคือทหารแคว้นฉู่นับหมื่นคนกำลังตะเกียกตะกายอยู่ในกระแสน้ำม้าศึกตื่นตระหนกรถม้าศึกหลายคันติดลมโคลนก้นแม่น้ำทหารหลายคนต้องทิ้งอาวุธเพื่อเอาชีวิตรอดจากการจมน้ำขบวนทัพของแคว้นฉู่ที่เคยเป็นระเบียบบัดนี้แตกกระจายและวุ่นวายอย่างที่สุดพวกเขาตกเป็นเป้านิ่งที่อ่อนแอและไร้ทางสู้วินาทีนั้นเองครับมู่หยีรีบวิ่งเข้ามาหาซ่งเซียงกงที่ประทับอยู่บนราชรถบัญชาการกุนซือเท่าชี้มือไปที่แม่น้ำพร้อมกับตะโกนด้วยความตื่นเต้นว่าฟาบาทสวรรค์ประทานโอกาสให้เราแล้วทัพฉู่กำลังขัดสนอยู่ในแม่น้ำพวกมันข้ามมาได้เพียงครึ่งเดียวและกำลังสับสนโอลหม่านขอฟาบาทออกคำสั่งให้พลหน้าไม้ระดมยิงและส่งรถม้าศึกพุ่งเข้าบดขยี้พวกมันตอนนี้เลยพะยะค่ะเราจะทำลายทัพฉู่ให้พินาศจมแม่น้ำหงสุยไปเลยท่านผู้ฟังครับหากเป็นผู้นำคนอื่นดาบในมือคงตวัดสั่งการไปแล้วแต่สิ่งที่หลุดออกจากปากของซ่งเซียงกง
กลับเป็นคำพูดที่ทำให้มู่หยีและแม่ทัพในกองทั้งกองทัพต้องแทบสุดตัวลงกับพื้นซ่งเซียงกงส่ายพระพักตร์อย่างช้าๆยกพระหัตถ์ขึ้นห้ามและตรัสด้วยน้ำเสียงที่ทรงภูมิว่ามู่หยีท่านจะให้ข้าทำเรื่องขี้ขลาดเช่นนั้นได้อย่างไรบรรพชนราชวงศ์ซางสอนไว้ว่าวินยูชนผู้ทรงธรรมย่อมไม่ฉวยโอกาสทำร้ายศัตรูในยามที่กำลังตกที่นั่งลำบากการโจมตีคนที่กำลังจมน้ำและยังไม่พร้อมต่อสู้เป็นการกระทำของพวกโจรป่าไร้การศึกษาข้าคือประมุขผู้พดุงความชอบธรรมข้าจะรอให้พวกมันข้ามแม่น้ำมาให้หมดเสียก่อนจึงค่อยสู้รบกันอย่างเปิดเผยและสง่างามมู่หยีอ้าปากค้างสติแทบหลุดลอยเขาไม่เชื่อว่าในความเป็นความตายของแผ่นดินกษัตริย์ของเขายังจะมาห่วงภาพลักษณ์ความเป็นผู้ดีเก่าอยู่อีกทหารแคว้นซ่งนับหมื่นคนได้แต่ยืนกัดฟันกำหอกและหน้าไม้ในมือแน่นมองดูศัตรูคู่อาฆาตค่อยๆตะเกียกตะกายขึ้นฝั่งมาทีละคนละคนอย่างปลอดภัยโดยที่พวกตนไม่สามารถทำอะไรได้เลยเวลาผ่านไปอย่างน่าอึดอัดกองทัพแคว้นฉู่ทั้งหมดสามารถข้ามแม่น้ำหงสุยมาได้สำเร็จครับทหารฉู่ขึ้นมาบนฝั่งในสภาพที่เปียกปอนหนาวสั่นและอ่อนล้าจากการลุยน้ำพวกเขากำลังวุ่นวายกับการรีดน้ำออกจากเสื้อเกราะดึงรถม้าศึกขึ้นจากโคลนและพยายามวิ่งหาหน่วยต้นสังกัดของตนเองเพื่อตั้งแถวขบวนทัพของแคว้นฉู่บนชายฝั่งเวลานี้ยังคงเละเทะและไร้ซึ่งการป้องกันใดๆมู่หยีเห็นโอกาสรอดโอกาสสุดท้ายจึงโผล่เข้าคุกเข่าเกาะล้อราชรถของซ่งเซียงกงอีกครั้งคราวนี้เขาร้องไห้ออกมาอย่างไม่อายใครกราบทูลด้วยเสียงที่แหบแห้งว่าฟาบาทได้โปรดเถิดแม้ท่านจะไม่ยอมตีตอนพวกมันอยู่ในน้ำแต่ตอนนี้พวกมันขึ้นฝั่งมาแล้วทว่ายังจัดทัพไม่เสร็จสิ้นการป้องกันยังหละหลวมหากเราสั่งบุกทะลวงตอนนี้ทัพซ่งก็ยังมีสิทธิชนะได้หากรอช้ากว่านี้แคว้นซ่งของเราต้องสิ้นชื่อแน่ๆพะยะค่ะท่านผู้ฟังลองเดาดูสิครับว่าซ่งเซียงกงจะตอบว่าอย่างไรกษัตริย์โลกสวยผู้นี้ก้มมองมู่หยีด้วยสายตาที่ตำหนิติเตียนพระองค์ตรัสคำพูดที่กลายเป็นตราบาปในประวัติศาสตร์การทหารไปตลอดกาลว่าท่านนี่ช่างไม่เข้าใจหลักการทำศึกของวินยูชนเอาเสียเลยกฎแห่งสงครามโบราณระบุไว้อย่างชัดเจนว่ากองทัพที่มีเกียรติย่อมไม่โจมตีศัตรูที่ยังจัดขบวนทัพไม่เสร็จสิ้นเราจะสู้กับพวกมันก็ต่อเมื่อพวกมันตั้งแถวเสร็จเรียบร้อยเสียงกลองรบของพวกมันดังกังวานและธงรบของพวกมันโบกสะบัดอย่างสมบูรณ์แล้วเท่านั้นการเอาชนะศัตรูที่อ่อนแอและยังไม่พร้อมหาใช่ความน่าภาคภูมิใจไม่ข้าจะพิสูจน์ให้ใต้ล่าเห็นว่าคุณธรรมและความกล้าหาญที่แท้จริงสามารถเอาชนะความป่าเถื่อนได้อย่างราบคาบสิ้นคำประกาศของซ่งเซียงกงความสิ้นหวังก็ปกคลุมไปทั่วทั้งกองทัพแคว้นซ่งมู่หยีสุดตัวลงนั่งกับพื้นดินปล่อยมือจากราชรถเขาหลับตาลงพร้อมกับน้ำตาที่ไหลพรากกุนซือเท่ารู้ดีว่าทุกอย่างจบสิ้นแล้วบทสรุปของสงครามครั้งนี้ได้ถูกเขียนขึ้นแล้วด้วยความโง่เขลาและอีโก้ที่ไม่มีขอบเขตของกษัตริย์ผู้เป็นน้องชายของเขาเองบรรดาทหารแคว้นซ่งต่างยืนตัวสั่นไม่ใช่เพราะความหนาวเย็นจากลมฤดูสารสแต่เป็นความหนาวเหน็บที่เกาะกินเข้าไปถึงขั้วหัวใจพวกเขาต้องยืนมองศัตรูค่อยๆสลัดความเหนื่อยล้าค่อยๆจัดเตรียมอาวุธและค่อยๆจัดกระบวนทัพให้เป็นระเบียบอยู่ตรงหน้าอย่างใจเย็นจนกระทั่งเสียงแตรเขาสัตว์ของแคว้นฉู่ดังกรีดร้องแหวกอากาศขึ้นมาครับมันเป็นเสียงที่บาดลึกเข้าไปในโสตประสาทตามมาด้วยเสียงกลองรบที่ตีประสานกันดังกึกก้องราวกับฟ้าร้องทัพแคว้นฉู่ที่บัดนี้จัดขบวนทัพเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วยืนตระหง่านอยู่เบื้องหน้ากองทัพแคว้นซ่งรถม้าศึกนับพันคันเรียงรายเป็นหน้ากระดานทหารราบหุ้มเกราะนับหมื่นคนชูดาบและหอกขึ้นสู่ท้องฟ้ารังสีอำมหิตและความกระหายเลือดของนักรบแดนใต้แผ่ซ่านออกมาจนทหารแคว้นซ่งแทบจะยืนไม่อยู่แม่ทัพจื่อวี่ที่ยืนอยู่บนรถบัญชาการของทัพฉู่มองมาที่ซ่งเซียงกงพร้อมกับสยะยิ้มที่เหี้ยมโหดที่สุด
เขายกดาบขึ้นสูงและตะโกนสั่งการด้วยเสียงที่ดังก้องสมรภูมิหงสุยว่าบทขยี้พวกคนโลกสวยให้แหลกขตีนม้าฆ่าให้หมดอย่าให้เหลือรอดแม้แต่คนเดียวซ่งเสียงกงยืนจับขอบราชรถแน่นพระองค์เพิ่งจะได้สติและตระหนักถึงความน่าสะพรึงกลัวของกองทัพเถื่อนที่พระองค์ปล่อยให้จัดทัพจนเสร็จสมบูรณ์แต่บัดนี้มันสายเกินกว่าจะแก้ไขอะไรได้อีกแล้วพระองค์ชักดาบประจำกายออกมาชูขึ้นฟ้าและสั่งให้ทหารแคว้นซ่งบุกเข้าปะทะกับกำแพงเหล็กกล้าแห่งความตายที่พุ่งตรงเข้ามาคลื่นมนุษย์สองฝั่งกำลังจะปะทะกันอย่างรุนแรงที่สุดสติปัญญาและยุทธวิธีถูกโยนทิ้งไปเหลือเพียงแค่การสังหารหมู่ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นการเผชิญหน้าระหว่างคุณธรรมที่ล้าหลังกับความโหดร้ายที่แท้จริงของสงครามได้เดินทางมาถึงจุดแตกหักแล้วครับท่านผู้ฟังท่านผู้ฟังครับวินาทีที่กองทัพทมิฬแห่งแคว้นฉู่พุ่งทะยานเข้าปะทะกับแนวป้องกันของกองทัพแคว้นซ่งภาพแห่งความฝันอันสวยหรูของซ่งเสียงกงก็ถูกฉีกกระชากจนขาดวิ่นลงในพริบตาครับเสียงการปะทะกันของรถม้าศึกดังกึกก้องกำปนาตทราวกับแผ่นดินจะแยกออกเป็นสองเสียงแต่ทว่ามันไม่ได้เป็นการต่อสู้อย่างสง่างามแบบตัวต่อตัวตามตำราพิชัยสงครามโบราณที่ซ่งเสียงกงเคยท่องจำมาเลยแม้แต่น้อยทหารแคว้นฉู่ที่เติบโตมากับการสู้รบในป่าแดนใต้พวกเขาไม่รู้จักคำว่าศิลปะการต่อสู้ชั้นสูงไม่รู้จักการเว้นระยะห่างหรือการให้เกียรติคู่ต่อสู้ในหัวของพวกเขามีเพียงเป้าหมายเดียวคือการเด็ดหัวศัตรูให้เร็วที่สุดและเด็ดขาดที่สุดรถม้าศึกของแคว้นฉู่ไม่ได้วิ่งเข้าชนตรงๆแต่พวกเขาใช้ยุทธวิธีตีโอบล้อมพุ่งทะลวงเข้าด้านข้างและด้านหลังของกองทัพแคว้นซ่งที่ยังคงยืนเข้าแถวหน้ากระดานเรียงเดี่ยวอย่างซื่อบื้อรอรับการโจมตีอยู่ด้านหน้าทหารแคว้นซ่งที่เหนื่อยล้าจากการเดินทัพและสูญเสียขวัญกำลังใจไปตั้งแต่ตอนที่เห็นศัตรูจับทัพเสร็จพวกเขาไม่มีเรี่ยวแรงพอที่จะต้านทานความบ้าคลั่งนี้ได้เลยครับคมหอกและหน้าไม้ของทหารฉู่ทิ่มแทงและทะลวงผ่านชุดเกราะของทหารซ่งราวกับแทงทะลุใบไม้แห้งเลือดสีแดงฉานพุ่งกระฉูดสาดกระเซ็นไปทั่วสมรภูมิย้อมผืนดินริมฝั่งแม่น้ำหงสุยให้กลายเป็นทะเลเลือดภายในเวลาไม่ถึง1 ชั่วยามเสียงโห่ร้องแห่งชัยชนะของทหารฉู่กลบเสียงกรีดร้องโหยหวนของทหารซ่งที่กำลังล้มตายระเนระนาดซากศพกองทัพถมกันสูงเป็นเนินทหารซ่งหลายคนพยายามจะทิ้งอาวุธและวิ่งหนีแต่ทหารฉู่ก็ไล่ตามสับฟันจากด้านหลังอย่างโหดเหี้ยมไร้ซึ่งความปราณีหรือการละเว้นชีวิตผู้แพ้ตามแบบแผนบินยูชนที่ซ่งเสียงกงพร่ำเผอซ่งเสียงกงประทับอยู่บนราชรถบัญชาการกลางสมรภูมิพระองค์เบิกตากว้างทอดพระเนตรมองการสังหารหมู่ที่อยู่เบื้องหน้าด้วยความสั่นสะท้านไปทั้งสันพางกายภาพของทหารแคว้นซ่งที่จงรักภักดีกำลังถูกสับร่างเป็นชิ้นๆมันคือความจริงอันโหดร้ายที่กระแทกหน้าพระองค์อย่างจังพระองค์เพิ่งจะตระหนักได้ในวินาทีนี้เองว่าในสนามรบที่แท้จริงไม่มีพื้นที่ว่างให้กับความโลกสวยกฎกติกาของผู้ดีเก่าไม่สามารถนำมาใช้เป็นโล่กำบังคมดาบของคนเถื่อนได้เลยด้วยความโกรธแค้นที่ผสมปนเปไปกับความรู้สึกผิดซ่งเสียงกงชักดาบเล่มงามประจำกายออกมาพระองค์หวังจะกอบกู้สถานการณ์ด้วยการนำทัพบุกทะลวงด้วยพระองค์เองพระองค์ตะโกนสั่งให้พลขับราชรถพุ่งตรงเข้าไปกลางดงศัตรูหวังจะใช้บารมีของกษัตริย์ข่มขวัญทหารฉู่แต่ทว่าแม่ทัพจิ๋ววี่แห่งแคว้นฉู่ผู้เจนจัดในสงครามมองเห็นธงประจำพระองค์ของซ่งเสียงกงที่กำลังเคลื่อนเข้ามาใกล้เขากลับเสยะยิ้มด้วยความสะใจจิ๋ววี่ไม่ได้สั่งให้รถม้าศึกออกไปดวลดาบกับซ่งเสียงกงให้เสียเวลาครับแต่เขากลับหันไปสั่งการให้พลหน้าไม้ฝีมือฉกาจระดับพระการนับร้อยคนเล็งเป้าหมายมุ่งตรงไปยังราชรถของกษัตริย์แห่งแคว้นซ่งเพียงจุดเดียวหาลูกธนูนับร้อยดอกพุ่งแหวกอากาศดังขบขบตรงเข้าหาราชรถของซ่งเสียงกงดุจฝนดาวตกมรณะทหารราชองครักษ์ที่พยายามเอาตัวเข้าบังต่างล้มตายเกลื่อนและในเสี้ยววินาทีนั้นเองครับลูกธนูอาบยาพิษดอกหนึ่ง
ก็พุ่งเจาะทะลุชุดเกราะเกล็ดปลาทิ่มทะลวงลึกเข้าไปที่หน้าขาของซ่งเสียงกงอย่างจังความเจ็บปวดแสนสาหัสแล่นพล่านไปทั่วร่างของกษัตริย์โลกสวยพระองค์แผดเสียงร้องลั่นด้วยความทรมานดาบในมือร่วงหล่นลงพื้นร่างของพระองค์สุดหวบลงไปกองกับพื้นราชรถเลือดสีแดงสดไหลทะลักออกมาอาบย้อมผืนผ้าไหมจนชุ่มธงรบประจำแคว้นซ่งที่เคยโบกสะบัดอย่างสง่างามบัดนี้ถูกลูกธนูยิงจนหักสะบั้นและร่วงตกลงไปคลุกฝุ่นโคลนและข่าวเลือดบนพื้นดินมันคือสัญลักษณ์ของความพ่ายแพ้ที่หมดจดและอัปยศที่สุดครับท่านผู้ฟังเมื่อกษัตริย์บาดเจ็บสาหัสและธงรบหักโค่นกองทัพแคว้นซ่งที่เหลืออยู่ก็แตกพ่ายอย่างสมบูรณ์แบบทหารทุกคนวิ่งหนีตายกันอย่างไม่คิดชีวิตมู่หยีอัครมหาเสนาบดีผู้ซึ่งคัดค้านสงครามครั้งนี้มาตั้งแต่ต้นต้องเสี่ยงชีวิตฝ่าดงธนูและคมดาบนำกองทหารองครักษ์หน่วยสุดท้ายบุกเข้าไปช่วยชีวิตซ่งเสียงกงที่กำลังนอนจมกองเลือดอยู่บนราชรถมู่หยีต้องบัญชาการถอยทัพอย่างทุลักทุเลนำพาร่างที่บอบช้ำและกองทัพที่แหลกเหลวหนีตายกลับเข้าสู่กำแพงเมืองหลวงได้อย่างบุดหวิดชัยชนะที่สมรภูมิหงสุยตกเป็นของแคว้นชูอย่างเด็ดขาดกองทัพชูยึดเสบียงอาวุธและจับเฉลยศึกได้เป็นจำนวนมหาศาลพวกเขาไม่ได้ตามตีเข้าเมืองซ่งเพราะเป้าหมายในการสั่งสอนกษัตริย์โลกสวยได้สำเร็จลุล่วงแล้วแคว้นชูถอนทัพกลับแดนใต้ทิ้งไว้เพียงทุ่งราบที่เต็มไปด้วยซากศพทหารแคว้นซ่งนับหมื่นนายที่ต้องมาสังเวยชีวิตให้กับอีโก้และความดื้อรั้นของผู้นำเพียงคนเดียวบรรยากาศในเมืองหลวงแคว้นซ่งหลังจากนั้นเต็มไปด้วยความเศร้าสลดและเสียงร้องไห้ระงมไปทั่วทุกหลังคาเรือนหญิงม่ายและเด็กกำพร้าต่างพากันออกมาจุดธูปเส้นไหว้ดวงวิญญาณของสามีและบิดาที่ต้องไปตายอย่างไร้ค่าเสียงกลด่าและประณามความโง่เขลาของซ่งเสียงกงดังกึกก้องไปทั่วทั้งแคว้นประชาชนหมดสิ้นศรัทธาในตัวผู้นำที่เอาอุดมการณ์ที่จับต้องไม่ได้ไปแลกกับเลือดเนื้อของราษฎรส่วนทางด้านซ่งเสียงกงนั้นบาดแผลจากลูกธนูที่หน้าขากำลังอักเสบอย่างรุนแรงพิษร้ายและแผลที่เน่าเปื่อยทำให้พระองค์ต้องนอนจับไข้สูงอยู่บนแท่นบรรทมความเจ็บปวดทางกายว่าแสนสาหัสแล้วแต่ความเจ็บปวดทางใจที่ได้ยินเสียงประชาชนกลด่าตนเองนั้นมันทรมานยิ่งกว่าหลายเท่านักแต่ท่านผู้ฟังครับความน่ากลัวที่สุดของคนที่มีอีโก้ระดับนี้คืออะไรทราบไหมครับคือแม้ในวาระสุดท้ายของชีวิตเขาก็ยังไม่ยอมรับว่าตนเองเป็นฝ่ายผิดครับเมื่อมู่หยีและเหล่าขุนนางชั้นผู้ใหญ่เข้าเฝ้าดูอาการซ่งเสียงกงผู้ซึ่งใบหน้าซูบซีดและหายใจรวยรินกลับพยายามฝืนสังขารลุกขึ้นนั่งพระองค์ใช้แรงเฮือกสุดท้ายกล่าวสุนทรพจน์ที่แสดงให้เห็นถึงความหลงผิดจนถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิตพระองค์ตรัสด้วยเสียงสั่นเครือว่าพวกท่านจงฟังให้ดีวินยูชนที่แท้จริงแม้จะทำศึกพ่ายแพ้แต่ก็ต้องพ่ายแพ้อย่างมีเกียรติข้าไม่เสียใจเลยที่ไม่ได้สั่งโจมตีพวกมันตอนข้ามแม่น้ำเพราะนั่นคือการกระทำของคนขี้ขลาดหากข้ายอมทิ้งคุณธรรมเพื่อแลกกับชัยชนะแคว้นซ่งของเราก็คงไม่ต่างอะไรกับพวกคนเถื่อนเหล่านั้นสวรรค์ย่อมรู้ดีว่าข้าได้ทำสิ่งที่ถูกต้องที่สุดแล้วสิ้นคำกล่าวที่เต็มไปด้วยความหลงผิดนั้นซ่งเสียงกงก็กระอักเลือดออกมาคำโตก่อนที่ดวงตาของพระองค์จะเบิกค้างและสิ้นลมหายใจลงบนแท่นบรรทมนั่นเองปิดฉากชีวิตของกษัตริย์ผู้ใฝ่ฝันจะเป็นเจ้าธิราชแต่กลับต้องมาจบชีวิตลงอย่างน่าสมเพชเพราะกฎกติกาที่ล้าหลังของตนเองการสวรรคตของซ่งเสียงกงไม่ได้สร้างความโศกเศร้าให้กับแผ่นดินจงหยวนเลยครับแต่มันกลับกลายเป็นกรณีศึกษาที่แว่นแคว้นต่างๆนำไปเล่าขานเพื่อเตือนสติลูกหลานว่าในโลกของการทำสงครามและการเมืองความเมตตาต่อศัตรูก็คือความโหดร้ายต่อลูกน้องของตนเองแคว้นซ่งที่เคยฝันถึงความรุ่งโรจน์ต้องตกต่ำลงกลายเป็นเพียงแคว้นชั้นรองที่ไม่มีใครให้ความเคารพยำเกรงอีกต่อไปท่านผู้ฟังครับ
เรื่องราวของซ่งเซียงกงในสมรภูมิหงสุยเป็นโศกนาฏกรรมที่เตือนใจเราได้ดีที่สุดว่าอุดมการณ์เป็นสิ่งที่ดีครับแต่ถ้าอุดมการณ์นั้นมันไม่ได้ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงและไม่ได้คำนึงถึงบริบทของการแข่งขันมันก็สามารถกลายเป็นยาพิษที่ทำลายทั้งตัวผู้นำและองค์กรให้พินาศย่อยยับได้ในพริบตาและก่อนที่เราจะไปเจาะลึกถึงหลักการบริหารองค์กรจากความล้มเหลวครั้งประวัติศาสตร์นี้หากท่านผู้ฟังคิดว่าเรื่องราวความโลกสวยของซ่งเซียงกงเป็นบทเรียนที่สะท้อนภาพการทำงานในโลกปัจจุบันได้ดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และคอมเมนต์มาคุยกับกุนซือกันหน่อยนะครับว่าคุณเคยเจอเจ้านายหรือผู้นำองค์กรที่มีลักษณะ Toxic Idealism แบบซ่งเซียงกงบ้างหรือไม่แล้วคุณมีวิธีรับมืออย่างไรทุกคอมเมนต์ของท่านคือการร่วมสร้างสรรค์และเป็นกำลังใจให้กับรายการของเราครับเอาละครับถ้าพร้อมแล้วเราไปขยี้ประเด็นนี้ให้แหลกคามือกันในส่วนของ Exclusive Analysis กันเลยครับยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่วง Exclusive Analysis ครับในมหากาพย์เลียดก๊กตอนนี้เราได้เห็นจุดจบที่น่าสลดใจและน่าหงุดหงิดที่สุดของซ่งเซียงกงกษัตริย์ผู้ใฝ่ฝันอยากจะเป็นเจ้าธิราชแต่กลับนำพาองค์กรและลูกน้องไปสู่ความตายเพียงเพราะคำว่ากฎกติกาของผู้ดีเก่าเรื่องราวที่สมรภูมิหงสุยไม่ได้เป็นแค่เพียงบันทึกความพ่ายแพ้ทางทหารในหน้าประวัติศาสตร์นะครับแต่มันคือสุดยอดกรณีศึกษาด้านการบริหารองค์กรและจิตวิทยาผู้นำที่เราสามารถให้คำนิยามสั้นๆได้ว่า Toxic Idealism หรือภาวะอุดมการณ์เป็นพิษครับประเด็นแรกที่เราต้องนำมาถอดรหัสกันอย่างลึกซึ้งก็คือการยึดติดกับกฎเก่าในโลกใบใหม่ครับท่านผู้ฟังในโลกของการทำธุรกิจหรือการบริหารองค์กรยุคปัจจุบันเรามักจะพบเห็นความผิดพลาดแบบนี้อยู่เสมอนั่นคือการที่ผู้นำองค์กรหรือ CEO พยายามจะใช้ความสำเร็จในอดีตหรือคู่มือการทำธุรกิจยุคเก่ามาต่อสู้ในตลาดที่ถูก disruption ไปแล้วซ่งเซียงกงคือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดครับพระองค์พยายามจะใช้กฎการทำสงครามแบบสุภาพบุรุษซึ่งเป็นกติกาที่ใช้กันเมื่อ500 ปีก่อนในยุคต้นราชวงศ์โจวมาใช้ในยุคชุนชิวที่เต็มไปด้วยการแข่งแย่งชิงดีและไร้ซึ่งสัจจะพระองค์รอให้ศัตรูข้ามแม่น้ำรอให้ศัตรูจัดทัพเสร็จเพราะเชื่อว่านี่คือความสง่างามแต่ในมุมมองของคู่แข่งอย่างแคว้นฉู่นี่ไม่ใช่ความสง่างามครับแต่มันคือความโง่เขลาในโลกธุรกิจเมื่อมีคู่แข่งหน้าใหม่ที่เล่นนอกกรอบหรือมีเทคโนโลยีใหม่ที่เข้ามาทำลายล้างตลาดเดิมหากผู้นำมัวแต่บอกว่าเราเป็นแบรนด์เก่าแก่เราต้องรักษาภาพลักษณ์เราจะไม่ลงไปเล่นสงครามราคาเราจะไม่เปลี่ยนโมเดลธุรกิจเพราะมันผิดวิสัยทัศน์ดั้งเดิมของผู้ก่อตั้งการยึดติดแบบนี้แหละครับที่จะทำให้บริษัทของคุณถูกบดขยี้จนล้มละลายเหมือนที่กองทัพซ่งถูกรถม้าศึกของฉู่เหยียบย่ำจนจมกองเลือดเพราะในสงครามแห่งการเอาชีวิตรอดความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับกติกาใหม่สำคัญกว่าการกอดตำราเล่มเก่าที่ไม่มีใครใช้แล้วครับประเด็นที่2ที่ล้ำลึกและสมัครสะใจที่สุดก็คืออีโก้ในคราบของคุณธรรมครับท่านผู้ฟังหลายคนอาจจะมองว่าซ่งเซียงกงเป็นคนดีที่น่าสงสารเป็นผู้แพ้ที่ยืนหยัดในความถูกต้องแต่ถ้าเรามองทะลุลงไปในจิตวิทยาเชิงลึกเราจะพบว่าสิ่งที่ขับเคลื่อนการตัดสินใจของซ่งเซียงกงไม่ใช่ความเมตตาธรรมเลยแม้แต่น้อยแต่มันคือความหลงตัวเองขั้นสูงสุดต่างหากครับท่านผู้ฟังลองคิดตามนะครับตอนที่ซ่งเซียงกงปฏิเสธที่จะยิงธนูใส่ทหารฉู่ที่กำลังตะเกียกตะกายอยู่ในแม่น้ำพระองค์ไม่ได้ทำไปเพราะสงสารชีวิตของทหารเหล่านั้นหรอกครับแต่พระองค์ทำไปเพราะพระองค์อยากจะรักษาสถานะกษัตริย์ผู้ทรงธรรมของตนเองเอาไว้พระองค์อยากให้ประวัติศาสตร์จารึกว่าพระองค์ชนะศัตรูในยามที่ศัตรูพร้อมที่สุดเพื่อพิสูจน์ว่าคุณธรรมของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่เหนือใครนี่คืออันตรายที่สุดของผู้นำองค์กรครับเมื่อผู้นำเอาอีโก้ส่วนตัวไปผูกติดกับภาพลักษณ์องค์กรผู้นำประเภทนี้จะยอมตัดสินใจทำเรื่องที่ส่งผลเสียต่อบริษัท
เพียงเพื่อให้ตัวเองดูดีในสายตาสังคมหรือเพื่อให้ได้รางวัลผู้นำดีเด่นโดยไม่สนเลยว่าพนักงานในองค์กรจะต้องแบกรับภาระหนักหนาแค่ไหนการที่ซ่งเสียงกงอยากได้ชื่อว่าเป็นสุภาพบุรุษราคาที่ต้องจ่ายก็คือชีวิตของทหารแคว้นซ่งนับหมื่นคนที่ต้องตายอย่างทรมานในโลกธุรกิจก็เช่นกันครับผู้นำที่โลกสวยเกินไปมักจะทิ้งบาดแผลที่ลึกที่สุดไว้ให้กับลูกน้องเสมอประเด็นที่3ที่เราต้องขยี้กันต่อคือการละเลยเสียงเตือนแห่งความเป็นจริงและการปิดกั้นขุนนางฝ่ายปฏิบัติการครับท่านผู้ฟังจะเห็นได้ชัดเจนจากความสัมพันธ์ระหว่างซ่งเสียงกงและมู่หยีมู่หยีคือตัวแทนของประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการหรือ COO ที่มองเห็นภาพความเป็นจริงมองเห็นตัวเลขทราบข้อจำกัดของทรัพยากรและรู้ซึ้งถึงความโหดร้ายของคู่แข่งมู่หยีเตือนซ่งเสียงกงมาตลอดตั้งแต่การไปงานชุมนุมที่เมืองหวีจนถึงการฉวยโอกาสตีทับฉู่ที่ริมแม่น้ำหงสุยแต่ผู้นำที่ถูกครอบงำด้วยอุดมการณ์เป็นพิษจะมองว่าคนที่พูดความจริงเหล่านี้เป็นพวกคิดลบเป็นพวกโลกแคบหรือเป็นอุปสรรคต่อวิสัยทัศน์อันยิ่งใหญ่ของตนเองซ่งเสียงกงเลือกที่จะปิดหูไม่ฟังเสียงของมู่หยีและดันทุรังทำตามความเชื่อของตนเองจนวินาทีสุดท้ายบทเรียนนี้เตือนใจ CEO ทุกคนว่าไม่ว่าวิสัยทัศน์ของคุณจะสูงส่งแค่ไหนคุณต้องมีพื้นที่และเปิดใจรับฟังมือขวาที่อยู่หน้างานเสมอเพราะคนที่คลุกฝุ่นอยู่กับความเป็นจริงคือคนที่จะช่วยดึงคุณไม่ให้ก้าวพลาดตกลงไปในเหวแห่งความตายครับและประเด็นสุดท้ายที่เป็นบทสรุปของเรื่องนี้ก็คือความรับผิดชอบที่แท้จริงของผู้นำครับท่านผู้ฟังในภาวะวิกฤตหรือในยามที่แผ่นดินลุกเป็นไฟหน้าที่ที่สำคัญที่สุดของผู้นำไม่ใช่การรักษาความบริสุทธิ์ผุดผ่องทางศีลธรรมส่วนตัวแต่คือการรักษาองค์กรและปกป้องชีวิตของผู้คนที่ฝากความหวังไว้กับคุณความเมตตาต่อศัตรูก็คือความโหดร้ายต่อลูกน้องของตนเองประโยคนี้คือสัจธรรมที่ซ่งเซียนกงไม่เคยเข้าใจพระองค์ปล่อยให้ศัตรูรอดตายในแม่น้ำเพื่อให้ศัตรูเหล่านั้นขึ้นมาฆ่าฟันทหารของพระองค์เองอย่างเลือดเย็นผู้นำที่แท้จริงต้องกล้าที่จะมือเปื้อนเลือดกล้าที่จะถูกสังคมด่าทอหรือกล้าที่จะตัดสินใจอย่างเด็ดขาดและเหี้ยมเกรียมในบางครั้งหากการตัดสินใจนั้นจะช่วยให้บริษัทรอดพ้นจากการล้มละลายและช่วยรักษาหน้าที่การงานของพนักงานทุกคนเอาไว้ได้การพ่ายแพ้อย่างมีเกียรติที่ซ่งเสียงกงพร่ำเพ้อในวาระสุดท้ายของชีวิตมันไม่มีอยู่จริงหรอกครับท่านผู้ฟังเพราะผู้แพ้ก็คือผู้แพ้และเกียรติยศที่แลกมาด้วยความพินาศของแว่นแคว้นมันก็คือความน่าสมเพชที่ถูกฉาบเคลือบด้วยคำพูดสวยหรูเท่านั้นเองเรื่องราวของซ่งเสียงกงกษัตริย์โลกสวยแห่งสมรภูมิหงสุยจึงเป็นอุทาหรณ์ชิ้นเอกที่สั่นสะเทือนวงการผู้นำมาทุกยุคทุกสมัยครับมันสอนให้เรารู้ว่าอุดมการณ์และความดีงามเป็นสิ่งสำคัญในการปกครองคนแต่ถ้ามันไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงของการแข่งขันและกลายเป็นเพียงเครื่องมือสนองอีโก้ของผู้นำสิ่งที่เรียกว่าคุณธรรมนั่นแหละครับจะกลายเป็นอาวุธสังหารที่ทำลายล้างองค์กรได้ราบคาบยิ่งกว่ากองทัพศัตรูเสียอีกโศกนาฏกรรมของซ่งเซียงกงสอนให้เราเห็นครับว่าในโลกที่ปลาใหญ่กินปลาเล็กความโลกสวยคืออาวุธที่ฆ่าตัวเองได้ดีที่สุดแต่ทว่าเมื่ออำนาจของแคว้นรองอย่างซ่งพังทลายลงและการเวลาของเจ้าธิราชผู้ยิ่งใหญ่อย่างจิ้นเหวินกงก็เริ่มหมดลงตามอายุไขบัดนี้ถึงเวลาของพยัคฆ์ตะวันตกอย่างแคว้นฉินที่รอคอยโอกาสจะฮุบความเป็นใหญ่มานานนับทศวรรษและทั้งหมดนี้ก็คือมหากาพย์เลียดกก EP 10ครับการล่มสลายของกองทัพซ่งทำให้บัลลังก์เจ้าธิราชยังคงว่างเปล่าและรอคอยผู้ที่คู่ควรอย่างแท้จริงแผ่นดินจงหยวนยังคงต้องเผชิญกับไฟสงครามและการชิงไหวชิงพริบที่ดุเดือดขึ้นเรื่อยๆมหาอำนาจเก่าและมหาอำนาจใหม่กำลังเตรียมตัวเข้าห้ำหั่นกันในสมรภูมิที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปใครจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้คุมกระดานหมากรุกแห่งยุคชุนชิวนี้ติดตามกันต่อได้ในมหากาพย์เลียดกกตอนหน้านะครับ
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ